วินัยสำคัญกว่าสัญญาณเคยไหมที่เห็นสัญญาณซื้อแต่ไม่กล้าหรือเห็นสัญญาณขายแต่ก็ยังลังเลเพราะใจเราไม่นิ่งพอวินัยคือเกราะป้องกันไม่ให้เราถูกอารมณ์ครอบงำสัญญาณที่ดีจะไร้ค่าถ้าเราขาดวินัยในการทำตามแผนเพราะตลาดหุ้นไม่ได้ใจดีกับทุกคนที่เข้ามาความสำเร็จในการเทรดไม่ได้อยู่ที่การหาจังหวะที่สมบูรณ์แบบแต่อยู่ที่การทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอลงทุนอย่างมีสติควบคุมความเสี่ยงอยู่รอดในตลาดเริ่มจากคิดให้รอด